จะเอาขึ้นมาก็ปลดได้สวัสดีครับนะสวัสดีครับนะทุกท่านนะครับผมนี่ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับผมเกศซ่าพาตะลุยเนาะเราก็เลาะยิงปลาหน่อยนะช่วงนี้น้ำแห้งแล้วนะครับผม ดูตามคลองน้ำตกปลาตกคลองมีตัวจิบอยู่ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะครับผมก็ดูแลตัวเองก็ด้วยนะครับผมก็ไม่ค่อยดีนะผมวันนี้เสียงก็แปลกๆแล้วมาผมติดตามแล้วชมกันเดี๋ยวจะเจอช็อตสวยๆให้นะได้ชมกันครับผมมีตัวจิบอยู่นะมาดูจะมีเจอตัวใหญ่หรือเปล่าแต่ตัวเล็กก็มีจิบอยู่ดูนะผมมันขับอยู่ในหญ้ามีตัวกัดลูกปลาอยู่นะแต่ว่าตัวไม่ค่อยโตนะต้องรู้จะเจอตัวใหญ่หรือเปล่าโตก็นะครับลอยตัวของมุ่งตัวใหญ่ไปไหนกี่ลอยอยู่2 ตัวขึ้นมา2 ตัวหายไปแล้วไม่ออกเลยตายเลยลมแรงแบบยิงอ่ะตัวข้างผมตัวแรกมาแล้วครับผมก็ไม่โตไป02ครับโตหรือเปล่า
โดนหรอกโดนวิ่งอยู่เลยใครเนี่ยเห็นไว้หลายทีแล้วรออยู่เลยรอนานแล้วผมตัวใหญ่ตัวใหญ่หมดแล้วรออยู่นานครับผมมาครับผมโดนตัวเล็กโดนกดกัดโดนตัวนี้โดนตัวแค่นี้โดนตัวแค่นี้ไปครับผมเดี๋ยวใหม่ดิจ้าหมอปลาช่อนน่ะมันโตแค่ครึ่งโลแค่นั้นแหละใช่คันเล็กเนี่ยลอกตัวเล็กคันเล็กมันมากินไงโอ้โหปวดหัวเลยวันนั้นบอกจะเอาขึ้นมาก็ปลดไม่ได้ไม่โดนถ้าโดนนี่ต้องวิ่งได้ใช่ไหมขึ้นสวยจัดน่าโดนจัดขึ้นสวยจัดคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผมหมดเวลาแล้วผมมืดแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเกซ่าพาไปนะครับผม